เป้าหมายคือค้นหาความจริงเบื้องหลังเทคโนโลยี Stealth แล้วก็การล่า F-35 ว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเค ลองมาแกะรอยเรื่องนี้กัน เริ่มต้นจากจุดนี้ก่อนเลยครับแล้วว่า Stealth ไม่ใช่เวทมนต์ล่องหนแบบในภาพยนตร์ ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่ผ้าคลุมล่องหนแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรแบบนั้น แต่มันคือเรื่องของฟิสิกส์ล้วนๆเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งในจุดนี้คือ หลายครั้งที่ข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยความตื่นตระหนกมักจะมาจากความเข้าใจพื้นฐานที่คลาดเคลื่อนไปหน่อย เข้าใจคลาดเคลื่อนยังไงครับ คือคนชอบคิดว่าเครื่องบินพวกนี้ พอบินขึ้นไปปุ๊บต้องหายไปจากจอเรดาร์แบบ100%เลยอือฮึแบบว่าเรดาร์ว่างเปล่าเลย ใช่ค่ะ ซึ่งในทางวิศวกรรมการทหารเนี่ยนิยามของการทำสเตลส์จริงๆคือการจัดการกับสิ่งที่เรียกว่า RCS ค่ะ Radar Cross Section ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ RCS หรือพื้นที่หน้าตัดเรดาร์พูดง่ายๆคือมันคือการลดพื้นที่ตรงนี้ให้น้อยที่สุดและต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ อือฮึด้วยการออกแบบพวกรูปทรงเรขาคณิตของตัวเครื่องเพื่อหักเหคลื่นแล้วก็ใช้วัสดุเคลือบผิวพิเศษ เพื่อดูดซับคลื่นเรดาร์เอาไว้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ดูดซับไม่ให้มันสะท้อนกลับไปหาจานรับสัญญาณของศัตรูได้เต็มที่ คือถ้าเจ็บเปรียบเทียบให้เห็นภาพสำหรับเทคโนโลยีนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้เหมือนกับการใส่ชุดพรางตัวหรือผ้าคลุมล่องหน แต่การทำงานของ Stealth มันคล้ายกับหูฟังตัดเสียงรบกวนมากกว่า หูฟัง noise cancelling ใช่ไหมคะ ใช่ครับ คือตัวหูฟังเนี่ยมันมีกระบวนการจัดการกับคลื่นเสียงรอบข้างอย่างตื่นตัวและซับซ้อนมาก เพื่อไม่ให้เสียงทะลุเข้ามาถึงหูเรา อือหือ Stealth ก็เหมือนกันครับ มันพยายามจัดการกับคลื่นเรดาร์ที่เข้ามากระทบอย่างเต็มที่ แต่ประเด็นคือถึงมันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีแค่ไหนตัวตนของมันมวลสารของมัน ก็ยังบินอยู่บนฟ้าไม่ได้หายไปไหน เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ และนี่แหละคือเหตุผลที่บทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ให้เห็นว่า เราไม่ควรด่วนสรุปจากข่าวที่ออกมา อืม ยังไงครับ คือจนถึงตอนนี้เนี่ยตามข้อมูลแล้วยังไม่มีหลักฐานยืนยันทางทหารเลยนะคะว่าเหตุการณ์ที่อิหร่านอ้างว่าล็อกเป้า F-35 ได้เนี่ยมันเป็นการตรวจจับด้วยเรดาร์แบบเต็มระบบ Active Radar อะนะฮะ ใช่ค่ะเรดาร์แบบ Active ซึ่งถ้าศัตรูสามารถใช้เรดาร์ประเภทนี้กวาดเจอ F-35 ได้จากระยะไกลจริงๆเนี่ย นั่นก็แปลว่า Stealth โดนเจาะทะลุแล้วสิครับ ถูกต้องค่ะ นั่นแหละถึงจะเรียกว่าโดนเจาะของจริง แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากรายงานที่เรามีเลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ผมว่าสำคัญมาก คือถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ใช้เรดาร์แบบ Active ในการกวาดหาสัญญาณแล้วเจอเป้าหมายคำถามที่ต้องถามต่อเลยก็คือแล้วเขาใช้อะไรมองเห็นเครื่องบินมูลค่าหลายพันล้านเหรียญลำนี้ได้ อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในเมื่อหูฟังตัดเสียงรบกวนมันตัดคลื่นเรดาร์ไปหมดแล้ว เอกสารวิเคราะห์ทางยุทธวิธีเขาชี้ไปที่จุดบอดตรงไหนของ Stealth ครับ ข้อมูลชี้ไปทางเดียวกันเลยค่ะ ว่ามันคือการตรวจจับแบบ passive หรือการรับสัญญาณทางอ้อม passive ใช่ค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีที่เป็นพระเอกในฝั่งศัตรูแล้วก็เป็นฝันร้ายของ Stealth เนี่ย ก็คือระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดหรือ IR ค่ะ IR ที่จับความร้อนน่ะเหรอครับ ใช่เลยค่ะ ระบบนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ส่งคลื่นอะไรออกไปกระทบเป้าหมายแบบเรดาร์เลย แต่มันแค่เปิดกล้อง แล้วก็นั่งรอรับความร้อนอย่างเดียว อือหือลั่งรอเฉยๆเลย ใช่ค่ะ รอรับความร้อนที่แผ่ออกมาจากตัวเครื่องบิน ซึ่งนี่คือความจริงทางฟิสิกส์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย คือต่อให้เก่งแค่ไหนก็หนีความร้อนไม่พ้น ถูกต้องค่ะ คุณอาจจะหักเหเคลื่อนเรดาร์ได้เก่งกาสุดๆ แต่คุณไม่สามารถซ่อนความร้อนระดับหลายร้อยหรือหลายพันองศาที่พ่นออกมาจากเครื่องยนต์เจ็ตได้ โหหลายพันองศาเลยนะฮะ ใช่ค่ะ มันคือรังสีความร้อนหรือ heat signature ที่มันจะตัดกับความเย็นของอากาศบนท้องฟ้าอย่างชัดเจนมาก อือหือฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยครับ คือคุณตัดเสียงรบกวนได้ แต่คุณซ่อนความร้อนของแบตเตอรี่ไม่ได้อะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ เป๊กเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเราพูดถึงเซ็นเซอร์จับความร้อน มันมีข้อจำกัดทางกายภาพอยู่ใช่ไหมครับ ข้อจำกัดเรื่องไหนคะ ก็คือคลื่นความร้อนเนี่ยมันไม่สามารถทะลุทะลวงชั้นบรรยากาศเมฆหรือหมอกควัน ได้ไกลเท่าคลื่นวิทยุของเรดาร์แน่ใช่ค่ะ ถูกต้อง ๆถ้างั้นการตรวจจับแบบนี้ ก็แปลว่าศัตรูไม่ได้เห็นเครื่องบินตั้งแต่ระยะไกลๆใช่ไหมครับ คือเขาไม่สามารถนั่งจิบกาแฟอยู่ในฐานทัพแล้วมองเห็น F-35 บินข้ามประเทศมาตั้งแต่ระยะ300 กิโลเมตรด้วยระบบ IR ใช่ไหม ใช่ค่ะ ถูกต้องตามข้อมูลเลยค่ะ นี่คือจุดตายของระบบ IR เลย มันมีระยะหวังผลที่สั้นกว่าเรดาร์มาก อืม
คอนเซปต์การทำงานของมันเนี่ยไม่ใช่การค้นหาเป้าหมายระยะไกลแต่มันคือแนวคิดที่ว่าเห็นในระยะไกลแล้วค่อยยิงค่ะเห็นไกลๆแล้วยิงให้เร็ว ใช่ค่ะ see close shoot fast ซึ่งพอข้อจำกัดทางเทคโนโลยีมันเป็นแบบนี้มันเลยนำไปสู่ประเด็นที่ลึกกว่าเรื่องของตัวเครื่องบินหรือวิศวกรรมประเด็นอะไรครับ มันคือเรื่องของยุทธวิธีในการรบจริงค่ะตรงนี้น่าสนใจสุดๆเลยครับ เพราะถ้าศัตรูรู้ว่าตัวเองมีแค่เซ็นเซอร์ความร้อนที่ระยะมันสั้น แถมถ้าเผลอเปิดเรดาร์ทิ้งไว้เนี่ย F-35 ที่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์สุดล้ำก็คงจะจับสัญญาณได้ก่อนถูกไหมครับ ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะยิงจรวดสวนกลับมาทำลายฐานเรดาร์ทิ้งทันทีเลยด้วยใช่เลย ถ้าผมเป็นผู้บัญชาการฝั่งที่ต้องต่อต้านอากาศยาน ผมจะเอาตัวรอดยังไง รายงานทางทหารเขาอธิบายยุทธวิธีตรงนี้ไว้แบบไหนครับ เกมแมวจับหนูเนี่ยยุทธวิธีคลาสสิกของฝั่งตรงข้ามที่ถูกระบุไว้ชัดเจนเลยคือการปิดเรดาร์แล้วซุ่มรอค่ะปิดเรดาร์สุ่มรอ ใช่ค่ะหรือที่เรียกว่า radar ambush ลองจินตนาการถึงป่าที่มืดสนิทนะคะฝ่ายตั้งรับรู้ดีว่าถ้าเปิดไฟฉายหรือก็คือการเปิดเรดาร์เนี่ยตัวเองจะถูกเห็นก่อนแล้วโดนสอยแน่อือหือเปิดไฟปุ๊บโดนยิงปั๊บๆสิ่งที่พวกเขาทำคือการปิดระบบเรดาร์หลักทั้งหมดเลยค่ะปล่อยให้ป่ามืดสนิทแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่าเป้าหมายมาทางไหนเขาจะอาศัยข้อมูลข่าวกรองค่ะหรือจุดสังเกตการณ์ด้วยสายตาภาคพื้นดินเพื่อเดาเส้นทางบินของเป้าหมายพวกเขาจะซุ่มรออย่างเงียบเชียบที่สุดโอ้โหใจเย็นมากใช่ค่ะรอจนกระทั่ง F-35 บินเข้ามาในระยะประชิดมากพอที่เซ็นเซอร์ IR จะสัมผัสถึงความร้อนได้ เข้ามาในระยะหวังผลเมื่อนั้นล่ะค่ะพวกเขาถึงจะเปิดระบบอาวุธทั้งหมดล็อกเป้าแล้วก็ทำการยิงทันทีในเสี้ยววินาทีคือไม่ให้เครื่องบินมีเวลาตอบโต้เลยใช่ค่ะเปิดปุ๊บยิงปั๊บในจังหวะเดียวเลยโหฟังดูเหมือนกันดักซุ่มโจมตีในสมรภูมิรบยุคโบราณเลยนะครับเนี่ยแค่เปลี่ยนจากพวกธนูมาเป็นขีปนาวุธนำวิธีด้วยความร้อนอือฮึใช่เลยค่ะคอนเซปต์เดียวกันแต่นั่นแปลว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามต้องใช้การซุ่มรอแบบปิดเรดาร์เขาต้องมั่นใจมากๆว่าเครื่องบินจะบินมาทางนี้ใช่ค่ะต้องคาดเดาได้แม่นยซึ่งมันนำมาสู่ข้อสรุปในเอกสารเลยนะครับที่เขาบอกว่าสิ่งที่จะทำให้เครื่องบินสเตลรอดตายในทุกๆวันเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของตัวถังล่องหนใช่ค่ะมันประกอบด้วย3เสาหลัก1คือยุทธวิธี2คือระบบสนับสนุนและ3ที่สำคัญที่สุดคือตัวนักบินใช่ไหมครับถ้าเราเชื่อมโยงภาพใหญ่ตรงนี้นะคะจะเห็นเลยว่าตัวแปรที่คุมยากที่สุดเนี่ยก็คือมนุษย์นี่แหละค่ะมนุษย์ที่อยู่ในห้องนักบินนะฮะใช่ค่ะคือเครื่องบินสเตลท์ถูกออกแบบมาให้รอดจากการกวาดสัญญาณเรดาร์ทั่วไปแต่ถ้ามีความผิดพลาดในการตัดสินใจเข้ามาแทรกปุ๊บโอกาสรอดก็แทบจะกลายเป็นศูนย์ทันทีความผิดพลาดแบบไหนบ้างครับที่เขาพูดถึงบทวิเคราะห์เจาะจงไปที่ความผิดพลาดทางยุทธวิธีของนักบินเลยค่ะ เช่น การเลือกบินในระดับที่ต่ำเกินไปอ๋อบินต่ำไปใช่ค่ะเพราะต่ำปุ๊บก็เข้าไปอยู่ในระยะหวังผลของเซ็นเซอร์ดักจับความร้อนภาคพื้นดินได้ง่ายๆหรืออีกอย่างคือการบินซ้ำๆในเส้นทางเดิมค่ะอันนี้ศัตรูก็จะเดาทางได้ใช่ค่ะศัตรูสามารถคาดเดาแล้วก็ไปดักซุ่มรอในป่ามืดๆที่เราคุยกันเมื่อกี้ได้เลยและสิ่งที่เอกสารย้ำเตือนบ่อยมากเรื่องความผิดพลาดของมนุษย์หรือนักบินเนี่ยคือการตัดสินใจเปิดใช้ afterburner ใช่ไหมครับอันนี้เรื่องใหญ่เลยค่ะคือสำหรับคนที่อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับการเปิด afterburner ของเครื่องบินรบเนี่ยมันคือการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงดิบๆเข้าไปเผาไหม้ในท่อไอเสียท้ายเครื่องโดยตรงเลยเพื่อรีดแรงใช่ไหมคะใช่ครับเพื่อเพิ่มความเร็วแบบฉับพลันซึ่งผลที่ตามมาคือมันจะสร้างเปลวไฟและความร้อนมหาศาลพุ่งพรวดออกมาถ่ายเครื่องถ้าเปรียบกับป่ามืดๆเมื่อกี้เนี่ยการเปิด afterburner ก็เหมือนนักบินตกใจแล้วเผลอจุดพลุแฟลร์สว่างจ้าขึ้นมากลางป่านั่นแหละครับเป๊ะเลยค่ะเปรียบเทียบแบบนั้นเลยการจุดพลุแฟลร์กลางป่ามืดๆเนี่ยจะทำให้เซ็นเซอร์ IR ทุกตัวในรัศมีนั้นหันควับมามองที่จุดเดียวกันทันทีคือดึงดูดสายตาทุกคู่เลยใช่ค่ะต่อให้พื้นผิวเครื่องบินของคุณจะสะท้อนเรดาร์ได้ต่ำแค่ไหนแต่ความร้อนระดับนั้นเนี่ยมันทะลุขีดจำกัดของการพรางตัวไปแล้วแปลว่าสเตลพังทันทีในสายตาของเซ็นเซอร์ความร้อนนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่รายงานบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่ขับสเตลแล้วจะรอดต่อให้ขับเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกแต่ถ้ากดปุ่มผิดจังหวะหรือตัดสินใจผิดพลาดในสถานการณ์ที่มันกดดันมันก็กลายเป็นเป้านิ่งได้เหมือนกันค่ะชัดเจนมากครับทีนี้แล้วพอเราเอาหลักการฟิสิกส์เรื่องความร้อนกับยุทธวิธีการดักซุ่มพวกนี้มาเป็นฐานคิดเนี่ยลองกลับมาดูสารพัดข่าวลือที่ปลิวว่อนอินเทอร์เน็ตช่วงนี้กันบ้างดีกว่าข่าวลือเยอะมากค่ะช่วงนี้ใช่ครับ
หลังเหตุการณ์ที่อิหร่านอ้างว่าทำได้เนี่ยมันมีกระแสข่าวลือเยอะมากว่าอิหร่านได้ข้อมูลหรือเทคโนโลยีลับมาจากจีนหรือไม่ก็รัสเซียหรือกระทั่งมีการใช้อาวุธพิเศษอย่างขีปนาวุธรุ่น358ขีปนาวุธ358ในรายงานเจาะลึกพวกนี้เขาถอดรหัสข่าวลือพวกนี้ไว้อย่างไรบ้างครับเราจะแยกความจริงออกจากข่าวลืออย่างไรคือเราต้องแยกข้อเท็จจริงออกจากพวกโฆษณาชวนเชื่อก่อนนะคะ ครับข้อมูลเชิงวิเคราะห์ระบุชัดเจนเลยว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์อะไรเลยที่ยืนยันว่าอิหร่านได้รับเทคโนโลยีเรดาร์ที่มันสามารถเจาะสเตลได้จริงๆจากมหาอำนาจอย่างรัสเซียหรือจีนคือยังไม่มีอะไรยืนยันชัดเจนเลยงั้นเถอะใช่ค่ะยังไม่มีส่วนประเด็นเรื่องขีปนาวุธรุ่น358หรือโปรเจกต์358เนี่ยตัวนี้เป็นที่พูดถึงกันมากในแวดวงทหารช่วงนี้มันพิเศษยังไงครับไอ้รุ่นนี้คือมันไม่ใช่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานความเร็วสูงแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันค่ะแต่มันมีลักษณะคล้ายโดรนพลีชีพมากกว่าโดรนพลีชีพหรือ loitering munition ใช่ไหมครับใช่ค่ะคอนเซปต์คือมันถูกยิงขึ้นไปบินวนเวียนอยู่ในอากาศรอคอยอย่างใจเย็นเลยอ๋อคือไม่ได้ยิงพุ่งไปหาเป้าหมายโดยตรงไม่ค่ะมันจะบินวนรอจนกว่าจะมีเป้าหมายผ่านมาแล้วมันค่อยพุ่งเข้าชนโดยอาศัยการนำวิถีด้วยเซ็นเซอร์ความร้อนหรือพวกกล้องออปติคอลเนี่ยแหละค่ะอ้าวนี่ไงครับมันเข้าล็อกกับยุทธวิธีซุ่มรอที่เราคุยกันเมื่อกี้พอดีเลยใช่ไหมล่ะคะเห็นภาพเลยใช่ไหมใช่ครับคือแทนที่จะเปิดเรดาร์ภาคพื้นดินให้โดนยิงสวนก็ยิงเจ้าขีปนาวุธ358เนี่ยขึ้นไปบินวนลอยลำรออยู่เงียบๆบนฟ้าเลยรอไปเรื่อยพอมีเครื่องบินรบที่เผลอบินต่ำหรือปล่อยรังสีความร้อนผ่านมาในระยะทำการของมันมันก็แค่ล็อกเป้าด้วย IR แล้วก็พุ่งเข้าใส่ ๆถูกต้องค่ะซึ่งนี่ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ากลไกของมันเนี่ยไม่ได้มีเทคโนโลยีเวทมนต์อะไรที่เจาะเรดาร์สเตลได้ตั้งแต่ไกลๆแบบเต็มระบบใช่ค่ะมันก็ยังคงอาศัยหลักการเข้าใกล้ให้มากที่สุดแล้วก็จับความร้อนอยู่ดีเข้าใจเลยครับเป็นการเชื่อมโยงที่ถูกต้องเลยค่ะและนี่ก็นำมาสู่ตรรกะง่ายๆพื้นฐานเลยนะที่นักวิเคราะห์ทางทหารเขาใช้ประเมินสถานการณ์กันตรรกะอะไรครับถ้าสมมติว่าเทคโนโลยีการพรางตัวเรดาร์เนี่ยถูกเจาะทะลุได้จริงอย่างสมบูรณ์แบบโดยอาวุธของมหาอำนาจฝั่งตรงข้ามสมมุติว่ารัสเซียหรือจีนมีเรดาร์เทพจริงใช่ค่ะป่านนี้เราคงไม่ได้เห็นอิหร่านต้องมาใช้วิธีซุ่มยิงด้วยโดรนหรือเซ็นเซอร์ความร้อนแบบนี้แล้วค่ะจริงด้วยคือถ้ามันมีเทคโนโลยีเจาะได้จริงป่านนี้เครื่องบินรบสหรัฐคงโดนยิงตกบ่อยกว่านี้มากไปแล้วใช่ค่ะดังนั้นสรุปความจริงของเหตุการณ์ทั้งหมดที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นข่าวเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามีการเจาะเทคโนโลยีสเตลท์ได้สำเร็จแบบเต็มระบบแต่มันอธิบายได้ด้วยเรื่องของจังหวะบวกกับข้อมูลข่าวกรองแล้วก็วิธีการดั้งเดิมมากกว่าค่ะแล้วสรุปว่าทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับคือถ้าให้ผมลองตกผลึกจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดการประเมินค่าอาวุธในโลกทหารเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าอาวุธชิ้นนั้นไม่มีวันถูกทำลายได้ใช่ไหมครับใช่ค่ะไม่มีอะไรคงกระพัน100%หรอกค่ะเพราะในโลกความเป็นจริงมันไม่มีเกราะไหนในโลกที่เจาะไม่เข้าไม่มีรถถังคันไหนที่ไม่เคยโดนยิงพังถูกต้องเลยค่ะในหลักนิยมทางทหารเนี่ยเขาไม่เคยวัดประสิทธิภาพของระบบอาวุธระดับนี้ด้วยคำถามว่ามันโดนยิงตกได้ไหมแล้วเขาวัดจากอะไรครับเขาวัดกันที่มาตรวัดที่เรียกว่า survivability หรือมันเพิ่มโอกาสรอดได้แค่ไหนต่างหากค่ะเพิ่มอัตราการอยู่รอดใช่ค่ะการมีเครื่องบินอย่าง F-35 เนี่ยไม่ได้การันตีความเป็นอมตะแต่มันคือการบีบให้ศัตรูที่เคยสามารถล็อกเป้าคุณได้จากระยะไกล100 กิโลเมตรต้องดิ้นรนหาทางเข้ามาไกลคุณในระยะแค่10หรือ20 กิโลเมตรให้ได้ซึ่งการลดระยะการถูกตรวจจับลงได้มหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันก็มอบความได้เปรียบทางยุทธวิธีอย่างมหาศาลให้กับฝ่ายที่ครองเทคโนโลยีสเตลท์อยู่ดีค่ะแปลว่าไอ้ข่าวความตื่นตระหนกที่ว่าเทคโนโลยีสเตลท์ล้าสมัยหรือหมดน้ำยาไปแล้วเนี่ยเป็นแค่การตีความที่ข้ามขั้นตอนและมองข้ามบริบททางยุทธวิธีไปอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ค่ะสเตลท์ยังคงทำหน้าที่ของมันได้สูงมากเหตุการณ์นี้เป็นแค่เครื่องยืนยันว่าแม้แต่เทคโนโลยีที่ดีที่สุดมันก็ยังมีช่องโหว่ทางฟิสิกส์อย่างเช่นเรื่องความร้อนที่สามารถถูกเจาะได้หากองค์ประกอบของเวลาสถานที่แล้วก็ยุทธวิธีของฝ่ายตรงข้ามมันเข้าล็อกพอดีถูกต้องที่สุดค่ะถ้างั้นบทสรุปในประเด็นนี้คืออะไรครับเงื่อนไขเดียวเลยนะคะที่จะทำให้เราสามารถประกาศจุดจบของเทคโนโลยีสเตลท์ได้อย่างเป็นทางการเนี่ยจะต้องไม่ใช่แค่ข่าวลือเรื่องการซุ่มดักยิงด้วยรังสีความร้อนแบบนี้แล้วต้องเป็นแบบไหนครับ
มันต้องเกิดจากการที่ศัตรู มีระบบเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศที่ทำได้ 3 อย่างพร้อมกันค่ะ 3 อย่างมีอะไรบ้างครับ 1. คือตรวจจับสัญญาณเรดาร์ของสเตลท์ได้อย่างสม่ำเสมอในระยะไกล และตรวจจับได้แน่นอน ครับ2ล่ะครับ 2. ล็อกเป้าหมายเพื่อนำวิถีขีปนาวุธอย่างแม่นยำ และ 3. คือสามารถทำการยิงได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องพึ่งพาความโชคดีหรือรอความผิดพลาดของนักบินค่ะ โห คือต้องครบวงจรเลย ใช่ค่ะ ตราบใดที่โลกนี้ยังไม่มีระบบเรดาร์ที่ทำลายขีดจำกัดเหล่านั้นได้ เทคโนโลยีการลดพื้นที่หน้าตัดเรดาร์ก็จะยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการรบทางอากาศต่อไปค่ะ ดังนั้นบทสรุปจากการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ ยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่า การล่าและก็ทำลายเครื่องบินสเตลท์ในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการที่ฝ่ายตรงข้าม สร้างเทคโนโลยีที่เก่งกาจกว่าจนมองทะลุทุกอย่าง อือฮึใช่ค่ะ แต่มันคือเกมของความอดทนและจิตวิทยา ผมชอบโค้ดหนึ่งจากเนื้อหามากที่บอกว่า มันคือคำถามที่ว่า ใครจะก้าวพลาดในจังหวะที่ไม่ควรพลาดมากกว่ากัน เท่านั้นเอง เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นมากค่ะ ซึ่งจากข้อสรุปนี้นะคะ มันเปิดประตูไปสู่โจทย์ที่ใหญ่กว่า แล้วก็ท้าทายกว่าสำหรับวงการวิศวกรรมการทหารในอนาคตด้วยค่ะ น่าสนใจครับ โจทย์ที่ว่าคืออะไรครับ คือในเมื่อแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เรากางดูกันวันนี้ ชี้ชัดว่าจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดของเครื่องบินสเตลท์ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มาจากตัววัสดุเคลือบผิว หรือรูปทรงการสะท้อนเรดาร์โดยตรง อือหือแต่มาจากรังสีความร้อนกับความผิดพลาดของมนุษย์ ใช่ค่ะ ปัจจัยที่คุมไม่ได้อย่างความร้อนจากเครื่องยนต์ กับความผิดพลาดของมนุษย์ในห้องนักบินเนี่ยสิ่งนี้ล่ะค่ะ ที่ชวนให้ฉุกคิดอย่างจริงจังเลยว่า อนาคตของการรบทางอากาศ อาจจะต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ไปอย่างสิ้นเชิงเลย โอ้ ใช่เลยครับ ประเด็นนี้น่าคิดต่อยอดมากๆ เพราะถ้าจุดอ่อนที่สุดคือนักบินที่อาจจะเหนื่อยล้า ตัดสินใจพลาดกด afterburner ผิดจังหวะ หรือบินต่ำเกินไปเพราะความกดดัน ใช่ค่ะ มนุษย์มีขีดจำกัด บางทีวิวัฒนาการขั้นต่อไปของการรบทางอากาศ อาจจะไม่ใช่การทุ่มเงินหลายหมื่นล้าน ไปกับการหาสีเคลือบเรดาร์สูตรใหม่แล้วนะ แล้วจะเป็นอะไรแทนคะ มันอาจจะเป็นการดึงเอามนุษย์ออกจากสมการนี้ไปเลยอย่างถาวร เปลี่ยนเครื่องบินรบให้กลายเป็นพวกโดรน AI โดรนไร้คนขับ ใช่ครับ AI ที่ไม่มีวันเหนื่อย ไม่มีวันตกใจ แล้วก็ไม่เคยตัดสินใจพลาดในเสี้ยววินาที หรือยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เราอาจจะต้องคิดค้นระบบขับเคลื่อนรูปแบบใหม่ ระบบขับเคลื่อนแบบใหม่เหรอคะ ครับ แบบที่ไม่ต้องพึ่งพาการเผาไหม้ของเครื่องยนต์เจ็ต ซึ่งเป็นตัวการสร้างรังสีความร้อนมหาศาลชี้เป้าให้ศัตรูอีกต่อไป โห เป็นโจทย์ใหญ่ที่วงการวิศวกรรมต้องไปหาคำตอบกันต่อเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเป้าหมายของการซ่อนตัวคือการอยู่รอด บางทีสุดยอดแห่งความล่องหนในอนาคต อาจจะไม่ได้อยู่ที่การทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเรา แต่อยู่ที่การที่เราไม่จำเป็นต้องส่งมนุษย์ขึ้นไปเสี่ยงตายบนท้องฟ้าตั้งแต่แรกเลยต่างหาก เป็นความคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของการแกะรอยข้อมูลในวันนี้ครับนำประเด็นเหล่านี้ไปคิดต่อกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งหน้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ